สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารที่เกาะยอกันนะคะทุกคนเป็นร้านอาหารที่ออมกับครอบครัวเนี่ยชอบไปนั่งกินกันบ่อยๆนะคะแล้วก็เป็นร้านอาหารที่มีวิวทะเลด้วยนะคะทุกคนถ้าใครกำลังมองหาร้านอาหารวิวทะเลในสงขลานะคะตามคลิปออมแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตออกเดินทางแป๊บหนึ่งนะคะระยะทางในการเดินทางจากตัวเมืองหาดใหญ่จนถึงร้านชมจันทร์ซีฟู้ดที่เกาะยอนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่ 26 กิโลเมตรค่ะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 36 นาทีก็จะถึงร้านแล้วค่ะแม่สวยกว่าลูกอีขับขึ้นสะพานตีฬาสุรานนท์นะคะชมวิวทะเลสวยมากทุกคนแล้วก็ตรงไปนะคะก็จะเจอพระนอนใครอยากแวะสักการะก็แวะได้เลยขับรถตรงไปเรื่อยๆอีกไม่นานนะคะก็จะเจอซอยที่มีป้ายร้านอาหารชมจันทร์ซีฟู้ดอยู่ด้านหน้าเลยค่ะนี่จากนั้นก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะขับอีกไม่นานไม่ถึงกิโลมั้งนะคะทุกคนถ้าออมจะไม่ผิดก็จะถึงร้านชมจันทร์ซีฟู้ดแล้วค่ะทุกคนนี่ถึงแล้วลงไปกินกันเลยแถมร้านอาหารเนี่ยก็ยังทำที่จอดรถให้จอดด้วยนะคะทุกคนดูสีกว้างมากเลยแล้วเริ่มกันเมื่อทุกคนเดินเข้าไปในร้านอาหารนะคะก็คือจะบอกเลยว่าโซนที่นั่งแบบเยอะมาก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 เลยค่ะออมกับครอบครัวนะคะจะชอบนั่งดูตรงนี้ค่ะเพราะว่าได้ดูวิวทะเลค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นล่างนะคะส่วนชั้นบนเนี่ยก็เหมือนจะมีที่นั่งด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าออมกับครอบครัวไม่เคยขึ้นไปนั่งค่ะก็จะนั่งเป็นตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าได้ติดวิวทะเลดีค่ะวิวที่ทุกคนเห็นข้างหน้านะคะก็จะเป็นกระชังที่ชาวประมงพื้นบ้านของเกาะยอนะคะเขาใช้เลี้ยงปลากันค่ะหรือว่าดักปลาในทะเลสาบสงขลานะเพื่อนๆเคยเห็นกันไหมคะ A few moments later นี่เมนูแรกมาแล้วทุกคนข้าวผัดปูแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยมะนาวแล้วก็แตงกวาแล้วก็ต้นหอมแล้วก็น้ำพริกน้ำปลานะคะทุกคนตามสเต็ปเลยนี่คุณแม่ตักไปแล้วข้าวผัดปูอุ้ยน่ากินมากปูเป็นฟ่อนๆเลยปูจริงไม่จกตาอากินอามน่ากินมากใส่กุ้งแบบนี่ตำกุ้งสดเรามาแล้วข้าวผัดปูน่ากินเวอร์แล้วปูก็เยอะมากนะคุ้มอ่ะชิมข้าวผัดปูกันอุ้ยปูใหญ่มากอร่อยอร่อยมากเมนูสุดท้ายผัดเผ็ดปลาบีหลังทุกคนปลาดุกทะเลน่ากินมากเป็นปลาท้องถิ่นที่นี่ใครมากินแกงใต้มาหาแกงใต้กินนะทุกคนเนี่ยสั่งเลยรับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวชิมยำผักกูดแล้วก็กินพร้อมกับข้าวผัดแกยำผักกูดก็อร่อยทุกคนตอนนี้ยังไม่เจออะไรไม่อร่อยเลย2 อย่างอร่อยแล้วนะแบบรสชาติพอดีมากมันกะทิเขาจะใส่กะทิลงไปด้วยไงทุกคนแล้วก็ผักกูดมันก็จะกรอบๆแล้วก็หอมมะพร้าวคั่วก็กุ้งสดมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งของข้าวผัดปูอ่ะก็คือไอ้ตรงฟ่อนปูอ่ะทุกคนข้างในอ่ะมันจะมีแบบตรงสร้างแข็งในก้ามปูอ่ะทุกคนมันจะยังมีอยู่ขูดเนื้อออกก่อนแล้วก็เอาที่แข็งๆข้างในออกนะทุกคนคือเขาตั้งใจเกะออกมาให้มันแบบดูเป็นกล้ามไงทุกคนแบบมาเป็นชิ้นๆอ่ะมันก็เลยแบบยังมีไอ้แข็งๆอยู่ข้างในเนื้อปูนะทุกคน
แค่ขูดแค่นี้เองก็กินได้แล้วสบายอร่อยมากข้าวผัดปูที่เป็นปูจริงๆอ่ะต่อมาจะชิมผัดเผ็ดปลาบีหลังน่ากินมากทุกคนสีสันก็ผ่านแล้วอะมากินคู่กับข้าวผัดปูถั่วพูดีเนื้อปลานิ่มมากเครื่องแกงแบบเผ็ดอ่ะเผ็ดแบบแซ่บอ่ะต้องกินกับข้าวผัดปูคืออร่อยไปหมดอร่อยมากจะผักปูว้าแม่อร่อยไหมอร่อยมากดูพ่อเราทุกคนอร่อยแบบไม่คุยกับใครแล้วคือแบบไม่ใช่แค่หน้าตาคือรสชาติก็อร่อยทุกคนเอาเป็นว่าดูหน้าตาก็รู้แล้วว่ามันอร่อยกินข้าวได้แบบดูเบิ้ลจานที่2แล้วนะอร่อยไม่อร่อยดูการเบิ้ลข้าวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมไอ้ตำกุ้งสดกุ้งมากี่ตัวได้เมื่อกี้อันนี้คือแบบแม่กับพ่อกินไปแล้วด้วยนะทุกคนกุ้งใส่มา4ตัวเลยแล้วกุ้งแบบกุ้งตัวเท่านี้กุ้งใหญ่มากชิมเส้นก่อนเป็นร้านอาหารที่ตำส้มตำได้อร่อยมากมาทีไรก็ตำอร่อยเหมือนเดิมนะแล้วเราชอบสั่งตำกุ้งสดทุกคนถ้าตำอื่นเราไม่รู้นะว่าอร่อยหรือเปล่าทุกคนเขาให้กุ้งมา5ตัวเนี่ยเหลืออีก3ตัวพ่อกินไป1แม่กินไป1เขาใส่กุ้งมาให้ทั้งหมด5ตัวลองกุ้งไม่หมิ่นคาวเลยไม่เรียกอร่อยไปหมดเลยดีมากินกันพ่อกับแม่กิน3 จานแล้วทุกคนออกไปจากร้านอาหารนี้ก็คือน่าจะค่าน้ำตาลขึ้นนะทุกคนเพราะว่ากินข้าวเยอะเกินอันตรายมากพาพ่อกับแม่มาร้านนี้นะคะเพราะว่ากับข้าวอร่อยเกินกินข้าวเยอะอร่อยแบบฉุดไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราต้องอ้างด้วยว่านานๆกินทีไม่รู้สึกผิดนะทุกคนทุกคนดูตอนนี้เอาเป็นว่าดูประมาณนี้ทุกคนคือที่จอดรถคือเต็มหมดแหละเพราะว่าคนมากินเยอะมากแล้วก็วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะทุกคนร้านเปิดทุกวันนะคะอันนี้ถามจากพนักงานนะคะร้านเปิดทุกวันแล้วก็เปิดตั้งแต่10:30นะคะปิด3 ทุ่มนะทุกคนใครจะมากินก็แนะนำเลยว่าให้มากินที่นี่นะคะทุกคนร้านอาหารนี้อร่อยจริงรสชาติดีจริงแล้วก็คนมากินเยอะมากนะคะทุกคนมาเที่ยวสงขลากันเยอะๆนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย